Presented by Slim Smart, the art of reshaping. ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านคะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่จีน่านะคะอยากจะแนะนำนะคะบุคคลท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคนที่ทำให้จีน่านะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของการลดน้ำหนักปรับรูปร่างแล้วก็เปลี่ยนชีวิตนะคะเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงขึ้นจากภายในนะคะเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องของการออกกำลังกายไลฟ์สไตล์ต่างทุกอย่างสิ่งๆนะบุคคลท่านนี้นะคะจะมาร่วมดำเนินรายการกับจีน่าทุกๆอาทิตย์เลยค่ะแล้วก็จะมาร่วมให้ความรู้นะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิตเพื่อมีสุขภาพที่ดีนะคะจีน่าขอแนะนำนะคะคุณอเล็กซ์ค่ะสวัสดีครับ My name is Alex. Yes, I was the trainer who have been follow Kunjina in this beautiful transformation. If I can speak a little bit about myself, I'm in the fitness industry for more than 12 years. I've been dealing with thousands of personal trainers, teaching them also how to work with clients, difficult clients, and how we can change people's life. I'm also a posture specialist. For me, it's very important when we do exercise, we also care about how our spine are and how the body should be ready or not to do this kind of exercise. Also nutritionist specialist. For me, as a background, I try to be like a multifunction in terms of sports and what the fitness have to offer to all of you. Probably in home, you need some kind of special attention, and this is what I try to give to all of you. Especially to Kunjina. What I did for her, it was more than exercise. We transform her not just in exercise, in nutrition, and also in the lifestyle, but I can go a little bit more forward than that. Kunjina was a person, in terms of mind, she was completely closed. She was not ready for the next step. And this was part of my job. First than anything, and I think part of our success, because for me, the clients is not just do that by themselves. I also have to be interfere, and I also have to see that goal the same than them. And this is what I saw more in Kunjina. Kunjina was a person who don't want to, and was more in mental than in physical. โอเคก็คุณอเล็กซ์นะคะก็เป็นคนที่ช่วยจีน่านะคะในเรื่องของการปรับรูปร่างนะคะแล้วก็วางโปรแกรมในการลดน้ำหนักนะคะคุณอเล็กซ์ก็มีจริงๆมีประสบการณ์นะคะมาในเรื่องของอยู่ในวงการสุขภาพมา12 ปีนะคะแล้วก็เป็นคนโปรตุเกสนะคะแล้วก็คุณอเล็กซ์เนี่ยก็ไม่ได้ในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยที่แจ้งไปเมื่อกี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ออกกำลังกายหรือไลฟ์สไตล์อย่างเดียวก็คือเป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะคะก็จะมาให้ความรู้นะคะไปกับเราในตลอดทั้งรายการนะคะแล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ใช่แค่1 ครั้งหรือ one time shot นะคะมันเป็นเหมือนเจอร์นี่นะคะเป็นเส้นทางนะคะแล้วก็เส้นทางนี้มันก็มีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยจริงๆอุปสรรคนี้ก็คือเรื่องจิตใจของเรานั่นเองค่ะแต่ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะพร้อมนะคะแล้วก็มีใจนะคะซึ่งมาจากคุณผู้ชมทางบ้านเองนะคะอันนั้นเนี่ยสำเร็จไปแล้วครึ่งทางแต่ถ้ายิ่งมีเพื่อนร่วมทางนะคะที่มีความเชี่ยวชาญนะคะอย่างคุณอเล็กซ์นะคะมาช่วยให้คำตอบไขความลับนะคะในเรื่องของการลดน้ำหนักไปพร้อมกับคุณแล้วเนี่ยนะคะจีน่าเชื่อค่ะว่าจะทำให้เส้นทางของการลดน้ำหนักของคุณเนี่ยไปถึงเส้นชัยได้อย่างแน่นอนระหว่างนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะทุกสัปดาห์นะคะวันอาทิตย์เวลา 10-11 โมงนะคะที่ Slim Smart Wellness นะคะเรามีคำตอบให้คุณค่ะ
share experience that how you decide the program to transform my body and what we do to difference than the others that we call is much more beyond fitness. That's right. Here in Swim Smart, our trainers are more than trainers. I would like to call them master trainers, but more than that. All of them are health specialists. ค่ะก็เมื่อกี้จีน่าก็ถามเขาไปนะคะว่าที่นี่เนี่ยเรามีโซลูชันหรือแนวทางยังไงให้กับลูกค้าบ้างนะคะในการปรับรูปร่างแล้วก็ลดน้ำหนักนะคะคุณอเล็กก็ตอบมาแล้วค่ะว่าสิ่งที่เรามอบให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องของการวางโปรแกรมด้วยจะใช้คำว่าเทรนเนอร์ที่มากกว่าเทรนเนอร์นะคะเราทุกคนเนี่ยก็คือเป็นมาสเตอร์นะคะมีความรู้นะคะในเรื่องของสุขภาพโดยตรงนะคะแล้วก็พร้อมที่จะมาวางโปรแกรมนะคะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอย่างยั่งยืนค่ะ Why I say they are health specialists? Our team is expert in nutrition, it's expert in exercise. We also work with doctors. We try to have a team who can look to every single person like individual. And my experience, we realize every single person it's individual and we need to give this kind of special attention. ค่ะก็อย่างที่คุณอเล็กซ์ได้เล่ามาเนี่ยนะคะก็คือทำไมถึงต้องแตกต่างจากที่อื่นก็คือการวางโปรแกรมนะคะก็คือเป็นเรื่องของโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมเฉพาะบุคคลนะคะโดยที่ผู้ที่เป็นช่วยโคชชิ่งให้กับผู้ที่มาเข้ารับบริการเนี่ยค่ะมีความรู้นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการออกกำลังกายแต่เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านสุขภาพนะคะในเรื่องของการวางโปรแกรมที่สามารถให้คำตอบของคุณในเรื่องของการโภชนาการนะคะแล้วก็การปรับไลฟ์สไตล์นะคะที่ถูกต้องเพื่อที่จะให้ท่านผู้ที่เข้ามารับบริการเนี่ยไปถึงเส้นชัยได้ค่ะ And what I see more in Slim Smart, we have this kind of background, like I said, to know to every single person as an individual and to make every single person to transform. But a little bit more than that. What I believe in Slim Smart, we are a family and we want every single client to be with us. We have, for you guys know, we have one kind of system we call the 24 hours life coaching, and it's for me one of the 100% guarantee when we're speaking about results, because everyone can do exercise, but it's very, very difficult you get or achieve that goal only by yourself, and this is what we try to say. We are together on your journey. ค่ะก็ที่นี่นะคะเราทำงานกันเป็นทีมค่ะแล้วก็เราให้ความรู้นะคะแล้วก็ช่วยให้กับผู้ที่เข้ามารับบริการเปรียบเสมือนกับหนึ่งว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะซึ่งเราเชื่อว่ามันเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้คนที่ต้องการที่จะปรับรูปร่างนะคะแล้วก็ลดน้ำหนักเนี่ยไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างสำเร็จแล้วก็งดงามนะคะเพราะว่าถ้าไปคนเดียวเนี่ยส่วนมากบางทีเนี่ยถ้าใจไม่แข็งพอเนี่ยจะยอมแพ้ไปก่อนแล้วก็บางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราไปหรืออาหารที่เรากินเนี่ยเราคิดว่าเราโอเคแล้วจริงๆเราอาจจะไม่โอเคก็ได้เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยทีมเราก็จะซัพพอร์ตนะคะในเรื่องของการให้ความรู้สำหรับคนที่มาเข้าโปรแกรมเนี่ยตลอดโดยสามารถที่จะติดต่อเราได้ตลอดเวลานะคะก็อันนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างจากที่อื่นแล้วเราก็เชื่อค่ะว่าเราสามารถทำให้ท่านผู้ชมนะคะหรือคนที่เข้ามารับบริการเนี่ยสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะคะ But why I say this in terms of individual? Why every single client for me or for Swim Smart is just a new person? Is more than that. More than that, we are human beings, and we have to look to people as human beings. When our trainers see the client for the first time, we're not gonna jump straight to the workout or the exercise. We need to know the background. We need to know exactly where this person needs to go and where she is now, for we can plan the right way. Before you speak, Gina, I would like to say also another thing I've been realizing all these years.
people, when they do the exercise, most of them don't either like what they're doing. And this is other things Swim Smart do. We try to customize so much the training for you don't feeling you are doing the exercise. For me, my motto is you supposed to do exercise, have fun at the same time, not just exercise to get your goal. ค่ะก่อนอื่นเนี่ยก็คือเราต้องการทราบก่อนว่าเป้าหมายของลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะไปทางไหนแล้วก็หลายๆคนเนี่ยลูกค้าที่หรือว่าท่านผู้ที่เข้ามารับบริการเนี่ยไม่ค่อยชอบออกกำลังกายแต่เราเนี่ยพยายามที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติให้สนุกไปกับการออกกำลังกายนะคะก็อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเรามีทัศนคติที่สนุกไปกับมันนะคะเราก็จะไม่รู้สึกเบื่อที่จะออกกำลังกายนะคะแล้วทุกครั้งเนี่ยที่เราเห็นว่าเป้าหมายหรือการที่รูปร่างของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจมากขึ้นนะคะแต่เดี๋ยวจีน่าจะถามเขาค่ะว่าไอ้ที่เขาเนี่ยมาช่วยลดน้ำหนักกับจีน่าเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะแล้วก็ยากง่ายแค่ไหนนะคะแต่ก่อนหน้านี้เขาเคยบ่นนะคะว่าจีน่าเนี่ยเป็นเคสที่ยากมากเพราะจริงๆแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะจีน่าลองมาหลายอย่างแล้วนะคะแต่เดี๋ยวจะลองถามเขาแล้วกันว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ so how you feel about your experience that you been train me and be with me on the program this program how difficult you think it's difficult or how is what just the people want to know how is it like I've been the pleasure to be honest to change more than 10 people already in terms of completely change life and I can admit in terms of fun Kunjina was the most difficult one. Why I say that? Kunjina was so blocked in terms of exercise. She didn't like anything. She didn't want to sit down. She didn't want to do dance. She didn't want to do any single exercise. For her, it was boring and have to be very, very, very fast. ค่ะก็อย่างที่จีน่าบอกไปเมื่อกี้นะคะเพราะว่าจีน่าเนี่ยระหว่างที่เข้าโปรแกรมเนี่ยก็คือจะบ่นตลอดเวลาแล้วก็เขาก็บอกว่าเป็นลูกค้าที่จริงๆแล้วยากสำหรับเขาเพราะว่าไม่มี motivation ไม่อยากทำอะไรเกินเลยแล้วก็คือเหมือนกับว่าเบื่อง่ายนะคะในเรื่องของการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง create โปรแกรมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยสนุกไปกับมันแล้วก็มีแรงบันดาลใจไปกับมันก็อันนี้เนี่ยเป็นอันหนึ่งที่สำคัญนะคะในระหว่างเส้นทางของการลดน้ำหนักเนี่ยซึ่งเราจะต้องปรับทัศนคติของผู้ที่เข้ามารับบริการหรือผู้ที่ต้องการที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางให้มีใจแล้วก็พร้อมเดินทางไปกับเราซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาก็ทำให้ But like I said before, like Swim Smart not just focus on the exercise, and I can tell you straight away. For me, the most difficult part was more the nutrition with Kunjina. She was eating like guilty, like she didn't stop. She was like completely addicted to food. And when I'm saying food, I'm not talking about either healthy food. She continued a little bit. We know that. She was addicted to junk food. Every single thing, like a snack, the worst snack you guys can imagine. If you give it to Kunjina, she didn't stop eating. And this is for me was one of the big challenger. And this is the reason I tell was the most difficult client I had in my life. ก็เมื่อกี้เขาก็เดี๋ยวแปลนะคะก็คือจริงๆจีน่าก็อย่างที่เล่าไปแชร์ประสบการณ์ช่วงแรกคือจีน่าเป็นคนที่ชอบทานค่ะติดของกินติดขนมจุกจิกเหมือนติดยาค่ะคือกินได้กินได้เรื่อยๆกินแบบกินไปกินแบบกินไม่รู้ตัวค่ะเดินเข้าเดินออกตู้เย็นคิดอะไรไม่ออกก็กินซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่มันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเขาที่จะเปลี่ยนจีน่าเนี่ยมันยากมากสำหรับตรงจุดนี้เพราะบางทีจีน่าก็ยอมรับนะคะช่วงที่ในเข้าโปรแกรมแรกๆเนี่ยก็ไปแอบทานค่ะแต่ว่าก็นะคะผ่านมาแล้วก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันก็อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เดี๋ยวระหว่างที่เข้ารายการไปกับเราร่วมรายการไปกับเราก็จะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เรื่อยๆค่ะ ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านคะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของจีน่าแล้วนะคะแล้วก็ประสบการณ์ดีๆ
ทั้งดีแล้วก็ทั้งที่ทรหดอดทนในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะก็เป็นยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวจีน่าจะพาท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปติดตามนะคะว่าจีน่าเนี่ยมีขั้นตอนในการเข้าโปรแกรมยังไงบ้างแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นค่ะคุณอเล็กซ์เนี่ยเขามีอะไรที่อยากจะพูดกับท่านผู้ชมเพิ่มเติมนะคะ so what's up ครับ like I have been talking about Swim Smart is 3 pillars. It's like exactly exercise, nutrition and lifestyle. But sorry guys, I tell you, or I told you in terms of exercise, was the worst part on her. No at all. Kunjini is a busy lady. She don't stop here. I cannot either find her. It's days she not either answer my phone. How I can set up a program with a person like that? You probably at home you are feeling the same. How I can go doing the exercise if my trainer is not available for me? And this is like the crazy part of any single kind of routine I try to construct. And then I realize if Kunjina not come for me, I will go to Kunjina and that's it. โอเคค่ะก็คงมีใครหลายๆคนนะคะที่เป็นคล้ายๆกับจีน่าอย่างที่เขาบ่นมาเมื่อกี้นะคะว่าจริงๆจีน่าเนี่ยอยากจะเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักถึงเวลาเนี่ยก็ยุ่งมากค่ะก็ไม่มีเวลานะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาไม่มีวินัยค่ะแล้วอันนี้เนี่ยจริงๆไม่ใช่ตัวอย่างที่อยากจะให้ทุกคนนะคะทำตามนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีวินัยเรามีใจแต่ที่วินัยไม่มามันก็ไม่ไปค่ะทุกอย่างต้องไปพร้อมกันนะคะเรื่องของการปรับพฤติกรรมไลฟ์สไตล์นะคะเรื่องของการกินเรื่องของอาหารซึ่งถ้าคุณไม่มาหาเราเขาบอกว่าเขาก็จะไปหาคุณนะคะก็อันนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้จีน่าเนี่ยลดน้ำหนักได้ก็ควบคุมอยู่ตลอดเวลานะคะก็อันนี้ค่ะทำให้ถึงได้ประสบความสำเร็จนะคะ To tell you what, Swim Smart also have the delivery process. This means we not just resume the training in our studio. If you really want a training, we have the solution for you. We can go to your home and do the training for you. It's so simple like that. You don't need to spend that time. And never forget, the training not should be an exercise, should be something you enjoy. Okay? ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะแปลกนิดนึงก็คือคุณไม่มาหาเราก็สามารถที่จะไปเทรนนิ่งและจัดโปรแกรมให้ไปถึงที่บ้านได้นะคะแล้วก็เทรนนิ่งไม่แค่เอ็กซ์ไซส์นะคะก็ทำให้ชีวิตสนุกได้นะคะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาและสนุกกับมันค่ะโอเคค่ะท่านผู้ชมคะพร้อมกันหรือยังคะจีน่าคิดว่าได้ฟังเคล็ดลับในเรื่องของการลดน้ำหนักแต่ยังไม่ได้เจาะลึกนะคะว่ามันต้องผ่านอะไรมาบ้างแล้วเนี่ยหลายๆคนอยากไปดูกันแล้วใช่ไหมคะไปด้วยกันเลยค่ะ Are you ready? I'm not just ready, I'm born ready. I'm waiting for you guys. We are not here to fake or either to show you something. It's probably you don't believe it. This is the real example. And I'm here with the real example. Someone exactly like you who can do it. And she can do it. You can do it. โอเคงั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้จีน่าก็พร้อมแล้วนะคะที่จะเข้าโปรแกรมนะคะจุดแรกที่เราจะต้องเริ่มต้นก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราน้ำหนักตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราจะได้วางโปรแกรมและทิศทางว่าเราจะไปตรงไหนนะคะก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันเลยว่าตอนนี้จีน่าน้ำหนักเท่าไหร่หลังปีใหม่เนี่ยหลายๆคนคงจะทานกันเยอะนะคะต้นปีเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยเอาเป็นว่าเป็นเดือนแห่งความรักที่เราจะต้องเริ่มต้นมาดูแลสุขภาพร่างกายให้ดูดีนะคะจะได้เซอร์ไพรส์คนที่คุณรักต้อนรับวันวาเลนไทน์เทศกาลแห่งความรักเดือนแห่งความรักนะคะแล้วก็ดูแลรูปร่างกันไปตลอดทั้งปีก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วนะคะจะได้วางโปรแกรมได้ถูกต้องโอเค so let's check what my weight now Okay, before we start this kind of measurement, I have been tracking and checking like weights and speaking about weight with thousands of people, and people have been asked me, what is this about? What is real the weight about?
And I have to tell, Kunjina was one of the persons is always go up and she's always concentrate of the weight. The number of the weight is not the most important. You guys should control the body fat, the muscle, the visceral fat. It's more important in terms of your health than probably the weight. Okay? โอเคเมื่อกี้นะคะที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือเขาอยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะได้รู้ถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของน้ำหนักเนี่ยนะคะคนเราเนี่ยส่วนมากจะมองไปที่ตัวเลขนะคะแต่จริงๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยก็คือดัชนีมวลกายนะคะอยากจะให้โฟกัสไปเรื่องของเปอร์เซ็นต์แฟตนะคะกล้ามเนื้อแล้วก็น้ำในร่างกายซึ่งจริงตัวนี้จะเป็นตัวที่มาชี้วัดว่าจริงๆแล้วเรากำลังจะเดินทางไปสู่โรคอ้วนหรือไม่นะคะก็เดี๋ยวเช็คกันเลยค่ะรายการเรียลลิตี้นะคะก็ต้องของจริงโชว์กันจริงๆค่ะปกตินะคะเวลาชั่งน้ำหนักนะคะจีน่าจะรู้สึกหลอนทุกครั้งนะคะ Okay, Gina have 58.7 kilos. โอ้โหตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาค่ะ58.7 กิโลค่ะ She have 23.5 BMI. BMI นะคะคือถ้าดัชนีมวลกายนะคะ She's on the 33% of fat. ตอนนี้นะคะก็ Still a little bit high than should be. fat นะคะจากที่เคย40กว่านะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ลงค่ะลงมาอยู่ที่30กว่านะคะ33%นะคะ 28.4% of muscle in กล้าม the เนื้อ body. นะคะของจีน่าก็ 28.4% Gina spent just to be alive 1,266 calories. อันนี้คือเขาคำนวณออกมาแล้วนะคะก็คือเป็นค่าแคลอรี่ที่จีน่าควรจะทานในแต่ละวันก็คือ 1,200 how much again please the calorie 66 แคลอรี่คือหมายความว่าถ้าจีน่าทานแคลอรี่จำนวนเท่านี้จีน่าจะไม่อ้วนขึ้นแต่ถ้าเกินกว่านี้มันก็จะเก็บแล้วก็อ้วนขึ้นค่ะ And the visceral fat is level 5. แล้วก็ visceral fat นะคะก็คือไขมันตัวร้ายนะคะอันตรายซึ่งจริงๆเป็นไขมันที่เกาะอยู่ในอวัยวะภายในตัวนี้มันอันตรายมากกว่าแฟตที่เราเห็นข้างนอกตัวนี้จีน่ามี5ก็ถือว่าโอเค Just in terms of introduction, what you guys probably are thinking now in home, it's to understand what you guys should focus. And like I said in the beginning, that measure, we're not just focusing the weight. We should have attention more to the body fat and definitely for the visceral fat and your muscle percentage on your body system. It's mean Kunjina have 33.2. What she have to do right now is drop in terms of fat and increase very fast in terms of muscle to make her a little bit stronger, to make her more presentable, looking good and more healthy. Okay? Just to finish, 58.7 kilos you probably have in home, alright? And you probably look to Kunjina, you look much bigger or probably more skinny than her. Why this can come from? This is all about body fat and muscle. With that, please don't focus on the weight, go outside, bring a scale, come to Slim Smart, check your weight in full way, alright? Not just in a number you probably see every day. โอเคเวลาที่เราชั่งน้ำหนักค่ะปกติเราจะดูแค่ตัวเลขว่าเราหนักเท่าไหร่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยในทางสุขภาพนะคะเราไม่อยากจะให้แค่โฟกัสที่น้ำหนักค่ะอยากจะให้ดูนะคะบาลานซ์ระหว่างน้ำหนักนะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะบางทีเนี่ยเราจะมองว่าน้ำหนักตัวเราขึ้นมานะคะมากกว่าเดิมแต่ร่างกายเฟิร์มกว่าเดิมเพราะกล้ามเนื้อมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราเนี่ยแข็งแรงเพิ่มขึ้นหรือไม่นะคะก็ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะชั่งน้ำหนักอยู่นะคะบางทีตัวเล็กนะคะแต่ว่าคิดว่าผอมแล้วสุขภาพดีอันจริงอันนี้เนี่ยอยากจะให้ลืมเรื่องน้ำหนักไปก่อนแต่อยากจะให้มาศึกษาในเรื่องของดัชนีมวลกายที่สร้างความสมดุลให้กับเราค่ะThat's right. 5 attentions you guys probably don't know and you have to have attention all the time when you're doing any kind of measure. Don't forget, never do exercise half an hour before you go up on your scale. Second, don't put any single kind of nampa water before you do this kind of measure because this all working about how quantity of water you guys have. Third one, sleep well. You have to sleep like minimum like 7 to 8 hours before you do this kind of measurement.
Fourth one, you cannot eat before you go on the scale. And the fifth one, you should not ingest alcohol 24 hours before. Okay? I hope you guys enjoy and have a good fun. ค่ะก็วิธีการชั่งน้ำหนักที่ถูกวิธีเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยควรจะชั่งน้ำหนักก่อนที่จะมาชั่งน้ำหนักนะคะคืนนั้นเนี่ยก็ควรจะดื่มมานะคะแล้วก็ไม่ใช่ก็เพิ่งกินทานอาหารมาหรือดื่มน้ำมาเยอะเพราะว่าพวกนี้นะคะจะทำให้ค่าน้ำหนักตัวเนี่ยสวิงแล้วก็เวลาที่เราตรวจวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันแล้วก็น้ำในร่างกายเนี่ยมันก็จะผิดเพี้ยนไปแล้วก็ถ้าเราชั่งน้ำหนักนะคะหลังจากที่เราออกกำลังกายหรือก่อนออกกำลังกายค่าก็ไม่เสถียรเช่นกันแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้หญิงนะคะบางทีอาจจะตกใจเพราะว่าบางช่วงเนี่ยเราชั่งน้ำหนักน้ำหนักมันขึ้นมาแบบเร็วเหลือเกินผู้หญิงก็จะมีช่วงวันนั้นของเดือนใช่ไหมคะช่วงนี้ฮอร์โมนก็มีผลในเรื่องของน้ำหนักเช่นกันนะคะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเครียดเกินไปในเรื่องของน้ำหนักนะคะในระหว่างทางที่เราลดกำลังอยู่ในช่วงโปรแกรมลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าเรามาดูในเรื่องของดัชนีมวลกายที่จีน่าเรียนไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะไม่รู้ว่าจะไปชั่งแบบนี้ที่ไหนอะไรยังไงก็ปรึกษาโทรมาปรึกษาที่นี่นะคะที่ Slim Smart Wellness ได้หรือว่าโทรเข้ามาทางรายการได้เช่นกันค่ะก็เบอร์นะคะ 0817318071 ค่ะจีน่าแล้วก็คุณอเล็กซ์นะคะยินดีตอบคำถามนะคะถ้าท่านมีข้อสงสัยนะคะอะไรเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องเปอร์เซ็นต์แฟตแล้วก็ไขมันในร่างกายก็ที่นี่เรามีคำตอบค่ะท่านผู้ชมทางบ้านเป็นยังไงบ้างคะได้ฟังเรื่องราวประสบการณ์ของการลดน้ำหนักของจีน่านะคะซึ่งจีน่ามองว่าเรื่องราวของการลดน้ำหนักครั้งนี้นะคะเป็นเหมือนการเดินทางใหม่นะคะเพื่อเข้าไปสู่ชีวิตใหม่แล้วก็ได้รูปร่างใหม่นะคะอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะได้ร่วมติดตามไปกับเรานะคะรายการดีๆแบบนี้นะคะเพื่อสุขภาพ Slim Smart by Gina and Alex ค่ะแล้วก็เรามีเรื่องราวดีๆนะคะสนุกๆนะคะที่นี่นะคะจากที่ผ่านมาจีน่า70 กว่ากิโลตอนนี้ก็นะไปสักพักหนึ่งก็ลงมาเกือบ10 กิโลกว่าแล้วก็เรากำลังจะไปต่อนะคะเส้นทางของการลดน้ำหนักมันไม่ได้หยุดอยู่ที่นี้ I have to be more beautiful right and then transform me more That's right ค่ะก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะอย่าลืมติดตามกันค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลา 10 โมงถึง 11 โมงนะคะทาง H Plus Channel นะคะ Slim Smart by Gina and Alex Let's go Let's go สวัสดีค่ะ